ครับสวัสดีนานักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับอินชิดชิงนะครับก็วันนี้เรามานั่งเล่นชิงหลิวกันที่บ่อของผมนะครับก็ว่างๆครับไม่รู้จะทำอะไรก็มาตกปลาเล่นกันดีกว่านะครับก็สำหรับคันที่เล่นในวันนี้ก็เป็นคันระยะ 3.6 นะครับจะตกเป็นแบบไม้ตาย1ตะขอนะครับก็สำหรับเหยื่อที่ใช้ก็เนี่ยนะครับผมเป็นเหยื่อของผมเองนะครับอยู่ในระหว่างการเทสนะครับก็วันนี้มาดูกันว่าจะมีปลาไซส์ใหญ่ให้นาได้รับชมกันหรือเปล่าก็ยังไงก่อนที่จะไปชมคลิปก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยสำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันเลยครับเสียดายครับหลุดเมื่อกี้ปลากินระแวงครับกินเบามากโอ้โหโอ้โอ้ยเรียบร้อยครับหลุดไปแล้วติดยอดกล้วยเลยครับโอ้ยไซส์น่าจะใหญ่ครับเมื่อกี้เสียดายครับเพราะตัวขึ้นมาไม่ได้ลองดูใหม่ครับโอ้ยไม่โดน
ยขาดไปเลยเบ็ดขาดเลยครับตัวเบ็ดขาดเลยครับร้อยโอ้โอ้โอ้โหยังไม่ยอมอีกครับนี่ครับผมใส่นี่นะปลานิลครับลมแรงมากครับตัวนี้เหมือนฝนจะมาครับเมื่อวานก็ตกทั้งวันนะครับผมฝนตกฝนมาแล้วครับเตรียมเก็บของกันดีกว่าครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมได้ปลาตัวเดียวนะฮะ
ฟ้ามืดครึ้มเลยครับฝนเล่นงานอีกแล้วปลาก็กินเอาก็ไล่นกเอาเข้าไปฟ้ามืดเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูครับนี่ฮะฟ้ามืดมาเลยครับใช่อีกสักตัวไหมครับเนี่ยเก็บของครับเก็บของปากบอกว่าเก็บของครับแต่ใจยังไงโอ้มาแล้วเก็บของครับเก็บของก็ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ปิดคลิปแบบนี้ครับเดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ